ขั้นตอนการทำตัวคัพเค้กคุกกี้มอนสเตอร์นะคะตอนอันดับแรกเลยวันนี้เราจะทำตัวคุกกี้มอนสเตอร์สีฟ้าก่อนเราเอาคัพเค้กมาแล้วก็ตัวบัตเตอร์ครีมเอามาบีบเพื่อลองพื้นมันก่อนนิดนึงนะคะบีบไปเลยเพื่อลองพื้นมันก่อนที่เราจะลงสีจริงแล้วเราก็ใช้สเปตูล่าปาดพอปาดเรียบร้อยแล้วเราจะเริ่มมาลงตัวขนของตัวคุกกี้มอนสเตอร์นะคะเราตัดถุงบีบที่ปลายถุงบีบเป็นรูเล็กๆเพื่อทำเป็นขนเนาะแล้วก็บีบขั้นตอนการบีบไปเลยค่ะบีบแบบว่าธรรมดาไปเลยบีบไปเลยให้รอบข้างล่างก่อนบีบขนของมันแบบนี้นะคะไล่ไปเรื่อยๆจนแบบเต็มตัวคัพเค้กเลยแล้วก็อาจจะซ้อนกันนิดนึงเพื่อให้มันดูแบบเป็นขนหนาๆเราบีบไปก่อนรอบนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะติดปากมันก่อนพอเราบีบได้สักประมาณแบบนี้แล้วเรามาติดปากมันก่อนเพื่อเราจะแบบแบ่งว่าอันไหนอยู่ข้างล่างข้างบนเราใช้ตัวคุกกี้เอามาแปะเป็นปากมันก่อนจิ้มลงไปเลยเราก็มาบีบครีมอีกรอบนึงให้เต็มเราบีบตรงส่วนด้านบนให้เยอะๆหน่อยเพื่อให้มันเป็นขนพอเราได้ขนแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตัวตาคุกกี้มอนสเตอร์กันนะคะค่ะต่อมาเราจะมาประกอบตัวตาของคุกกี้มอนสเตอร์นะคะด้วยการใช้บัตเตอร์ครีมสีขาวบีบเป็นวงกลมเลยค่ะตรงนี้คุกกี้มอนสเตอร์ตาจะติดกันเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวช็อกโกแลตเราตกแต่งตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงให้หนวดมันเนียนๆตัวคุกกี้มอนสเตอร์เราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำตัวเอลโม่ก่อนเราเอาคัพเค้กมาแล้วก็ตัวบัตเตอร์ครีมเอามาบีบเพื่อรองพื้นมันก่อนที่เราจะลงสีด้วยบัตเตอร์ครีมสีขาวแล้วก็ปาดให้เรียบเลยค่ะก่อนที่เราจะลงบัตเตอร์ครีมสีแดงเรียบร้อยแล้วเราก็เอาบัตเตอร์ครีมสีแดงทำเป็นตัวขนของเอลโม่เหมือนเดิมบีบไปให้เต็มพื้นสีขาวก่อนนะคะอันดับแรกบีบไปเลยก็ทำไปพอประมาณนึงให้แบบเหมือนเป็นขนก่อนแล้วก็เสร็จแล้วเราเริ่มมาประกอบก่อนก็คือวางปากตัวเอลโม่เนี่ยจะต่างจากคุกกี้มอนสเตอร์คือเขาจะมีจมูกสีส้ม
เสร็จแล้วเราก็ทำตาเหมือนเดิมใส่ช็อกโกแลตลงไปเป็นลูกกระตาดำค่ะจิ๊บเราก็มาเก็บรายละเอียดให้เอลโม่ขนฟูๆหน่อยใส่ให้ไม่เห็นรอยตัวบัตเตอร์ครีมสีขาวเลยนะคะเรียบร้อยแล้วตัวเอลโม่ค่ะในเซซามิเสร็จแล้วค่ะลองทำดูนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคลิปหน้า Kiss Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากน้องๆอีกนะคะ กด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ